ดี๋ยววันนี้เรากำลังพาเที่ยวน้ำตกอะไรไซโยก น้ำตกไซโยกวะ แป๊บนึงก็บอก เรามาถึงสุราษฎร์ธานี คงยังไม่กระโดด พี่เขาเห็นสาวๆไม่ได้มือสั่นตลอดเลยครับคนนี้ครับ ไม่นี่ถ่ายพี่ลูกเลยนวลนะครับจะมีก่อนอย่างเดียวขึ้นไปหลังที่เสียลองเนี้ย ไม่ขึ้นไปแล้วว่าไม่เอานะกลัว รอตรงนี้แหละนวลก่อนอย่างเดียว การเดินทางมาน้ำตก ไม่ข้างล่างเลยไม่ลงน้ำนะ เอาอีกคนนึงนะแล้วใครยังไม่มาแอมใช่ไหม หลังจากขึ้นไปยอด ข้างบนมือด้วยมา จริงเหรอไปไว้อะไปไว้ ด้วย ไปกล้า ดูกันเย็น จริงเหรอระวังระวัง นี่ลงทางนี้ระวังเลยนะเดี๋ยวดู มันขึ้นเดี๋ยวลูกที่เราไปอ่างน้ำเนี่ยขึ้นไปกันน้ำนี่ ได้ดูในรูปแล้วกันดูในรูปแล้วกันเดี๋ยวหายอ่ะพอหันอีกทีก็เจอหายหมดแล้วเดี๋ยวทำไมไปด้วยกันเราไปท้องกันอย่าเพิ่งดื้อคนเรือก็อยู่ตรงนี้แหละเลยเป็นไงบ้างหนาวสวยไหมบนนวลจับ แบตจะหมดแล้ว ยาอันนี้ถ่ายภาพเดี่ยวหรือถ่ายภาพอะไรเนี่ย วิดีโอ วิดีโอถ้าจะรักธรรมชาติขนาดนั้นมีเก้งหนึ่งคดีสองตากอดธรรมชาติโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยอันนี้แบบว่าไอ้นี่นะคะแบบว่าซ้อมไว้เหมือนไอ้ที่วันนั้นที่มาถ่ายรูปโปที่โรงแรมเว้ยซ้อมไว้ไปนะซ้อมไว้ถ่ายรูปโปสองคนซ้อมไว้ถ่ายรูปโปเฮ้ยน้ำเข้าหูที่มันไม่ต้องเลยฮะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวกันว่าเลยตรงนี้เบาเลยใช่ไหมถ่ายเบาเลยถ่ายรูปหน่อยเลยถ่ายรูปคือที่เขาอยู่นะคะคุณชนีถูกปากได้แล้วคือชนีถูกปาก นอน อ้ามถ่ายรูปเร็วเป็นแขนปลา 1 2 3 เหมือนน้ำเด็กข้างหลังเรา
ไม่พี่เคยได้ที่ทำรถดักที่นี่ดักที่นี่เป็นปลาอยากไปเล่นน้ำเขื่อนอยากเล่นน้ำเขื่อนแล้วนี่เราก็ลงมาจากน้ำตกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวกำลังจะกลับที่พักแพนางไทยอันนี้เรามีไกด์รูปหล่อด้วยนะครับอันนี้ไกด์รูปหล่อพามาโอเค เฮ้ยมันจะทบกระเทือนพวกมันเนี่ย มาตายตอนจบมาดูซิเมื่อกี้ถ้าเกิดเห็นพอตอนเด็ดนะ ดูนางฟ้าตกสวรรค์